คำพูดของเราที่เราพูดกับตัวเองอะสำคัญมากเลิกคิดมากได้แล้วเลิกขี้กังวลได้แล้วคลื่นไม่เหมือนเราแค่นั้นดีใจแล้วก็มีความสุขกับชีวิตที่แสนธรรมดาฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องพีนัทนะคะแล้วก็วันนี้มาเล่าให้ฟังกันสบายๆในหัวข้อฮีลใจอีกแล้วค่ะก็คือ8วิธีดูแลใจให้สดใสช่วยให้ผ่านความรู้สึกลบๆไปได้ไวขึ้นนะคะความรู้สึกลบมันก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความท็อกซิกที่เราได้รับหรือว่าความเศร้าความยึดติดความขี้กังวลอะไรต่างๆอย่างร่างกายอ่ะเราสามารถออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแรงได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ควรออกกำลังกายทางใจให้ใจของเราแข็งแรงมีภูมิต้านทานแล้วก็ช่วยให้สามารถลดแรงปะทะจากเรื่องราว1วันพัน situation จากสังคมจากโลกที่แบบมอบเป็นโจทย์มอบเป็นการบ้านให้เราทุกวันนี้คือนักก็ไม่ใช่คนที่มองโลกสวยหรือว่ามองบวกอะไรขนาดนั้นนะคะจริงๆก็เป็นคนขี้กังวลคนหนึ่งที่มองโลกในทางที่แง่ร้ายที่สุดแล้วก็กังวลไปก่อนมากๆด้วยซ้ำแต่ว่าก็ได้หนังสือหลายเล่มแล้วก็มีคำพูดจาก TikTok จากพี่ๆหลายๆท่านที่ช่วยทำให้เราสามารถ move on จากความคิดลบๆไปได้ไวขึ้นนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยที่เราแบบจำใส่ติดตัวไว้เสมอก็คือคนเราคลื่นไม่เท่ากันเรื่องเกี่ยวกับคลื่นหรือว่า vibration นะคะเราได้รับความรู้เซตเนี้ยมาจากหนังสือเรื่อง Good Wife Good Life เป็นหนังสือ how to แนวพัฒนาจิตใจเล่มแรกที่เราอ่านแล้วเราชอบมากเหมือนที่แนะนำกันไปหลายๆคลิปคือนัดเชื่อในเรื่องของคลื่นที่ Good Wife Good Life บอกมากๆว่าคนเรามีคลื่นที่ไม่เหมือนกันพลังงานสั่นสะเทือนของคนเราอ่ะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคนที่มีคลื่นคล้ายๆกันอ่ะเขาจะดึงดูดหรือว่าสั่นสะเทือนเข้ามาเจอกันเข้ามาหากันและแน่นอนว่าสำหรับใครที่มีคลื่นไม่ตรงกับเราเขาก็จะสั่นสะเทือนออกไปจากวงของเรานะคะเรื่องนี้ก็เลยปรับใช้ได้กับความคิดหลายๆรูปแบบมากคือบางครั้งเราอาจจะไปเจอคนที่รู้สึกว่าพูดไม่ดีใส่เราบางคนแบบท็อกซิกใส่เราคือเราจะไม่ได้ตีความว่าเขาแบบเป็นคนไม่ดีแต่เราจะตีความว่าเขาอะคลื่นไม่เหมือนเราแค่นั้น คลื่นเรากับคลื่นเขามันไม่เท่ากันเราก็เลยไม่ได้สั่นสะเทือนมาหากันเฉยๆอะเพราะฉะนั้นการที่เรามีคลื่นแบบเนี้ยมันก็จะดึงดูดคนที่มีคลื่นเดียวกันเข้ามาหากันและแน่นอนว่าฝั่งเขาที่มีคลื่นอีกแบบนึงก็จะต้องดึงดูดคนประเภทเดียวกันมาเจอกันเหมือนกันก็เลยคิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนคลื่นเขาให้มาเท่ากับเราอะเพราะว่าเขาก็มีวงคลื่นที่เหมาะสมของเขาอยู่แล้วก็อีกคนนึงที่นัทอยากจะเมนชั่นถึงนะคะก็คือพี่น้อยหนึ่งเมคอัพนัทชอบฟังพี่น้อยหนึ่งตอบ Q&A ใน TikTok หรือว่าในช่องมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นแนวแบบธรรมะไม่มีปลอบใจแล้วมันก็ได้ความคิดอะไรมาหลายอย่างมากๆที่เราเอามาจำไว้ในใจแล้วก็คิดว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบเนี้ยเหมือนที่พี่น้อยหนึ่งตอบคำถามเนี้ยเราจะทำแบบที่พี่น้อยหนึ่งแนะนำพี่น้อยหนึ่งก็เคยแนะนำเรื่องนี้เหมือนกันว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทำให้ใครเป็นคนดีการที่เขาไม่ได้ดั่งใจเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกให้เขาว่าหยุดพูดใจร้ายนะอย่าทำแบบนี้สิอันนั้นเป็นไวฟ์ของเขาอะเราไม่สามารถทำให้ใครมาได้ดั่งใจเราได้ขนาดนั้นเราจะต้องปล่อยเขาให้เขาอยู่ในคลื่นของเขาแล้วเราก็อยู่คลื่นของเรามันก็เลยเป็นเหมือนอีกหนึ่งแนวคิดที่ทำให้เราไม่ได้ไปโฟกัสกับฝ่ายตรงข้ามคลื่นเราไม่ตรงกันเท่านั้นเองข้อต่อมาค่ะความคิดของคนอื่นเป็น opinion อันนี้นัดได้ยินมาจากช่อง YouTube นะคะเดี๋ยวนัดจะขึ้นชื่อช่องไว้ให้อันนี้ก็เป็นแนวธรรมะไม่มีปลอบใจเหมือนกันมันเป็นแบบข้อคิดที่ช่วยสร้างเกราะป้องกันทางจิตใจได้ดีมากอย่างที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันจะมีความเห็นหลากหลายด้านใช่ไหมคะซึ่งมันก็จะมีความคิดเห็นที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีมันมีความคิดเห็นทั้งที่ส่งเสริมแล้วก็บั่นทอนอย่างวันนี้นัดใส่ชุดสีดำแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดให้คน10คนมายืนข้างหน้าเราแล้วให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเสื้อตัวเนี้ยคนแรกอาจจะบอกว่าชุดเนี้ยมันแบบไม่ค่อยขับผิวเลยคนที่2อาจจะบอกว่ารู้สึกว่ามันแบบตัวเล็กไปหน่อยคนที่3อาจจะบอกว่าตัวใหญ่ไปหน่อยแต่ละคนก็จะมี opinion ที่ไม่เหมือนกันซึ่งแน่นอนว่าอันนั้นคือ opinion มันไม่ใช่ fact มันเป็นความคิดเห็นของเขาที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยอะค่ะ
แฟกต์ของเราคือเราใส่เสื้อสีดำไซส์เท่านี้อะไรเท่านี้แล้วมันจบถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นความคิดที่ดีเราก็เก็บมาใช้เก็บมาปรับปรุงแต่ว่าถ้าเกิดความคิดไหนที่มันเป็นการบั่นทอน โดยตั้งใจเราก็สามารถจัดการความรู้สึกตรงนี้ได้ว่าความคิดเห็นของคนอื่นเป็นโอปิเนียนส่วนแฟกต์ว่าเราทำอะไรอยู่อันนั้นก็คือเป็นแฟกต์ของเราสร้างฟิลเตอร์ได้เลยอันนี้ก็ช่วยทำให้จิตใจสดใสได้ไวขึ้นเยอะเลยนะคะ ต่อไปอย่างที่3ค่ะถ้าเกิดรู้สึกว่าเรากำลังเปรียบเทียบตัวเองหนักๆให้เลิกเล่นโซเชียลบางครั้งเราก็พยายามจะทำโซเชียลดีท็อกเหมือนกันช่วงเสาร์อาทิตย์จะค่อนข้างเงียบมากไม่ค่อยเล่นสตอรี่เท่าไหร่เพราะว่ากลับบ้านที่ชนอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าการเปรียบเทียบมันสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแม้ว่าทุกคนหลายคนหรือแม้แต่ตัวเราเองบอกตัวเองว่าอย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นมันก็ทำได้ยากนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราเห็นชีวิตของคนอื่นได้ง่ายขึ้นในโซเชียลอะไรต่างๆซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรที่เราจะไปรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตำหนิตัวเองนะคะบางครั้งถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าเราโอเคกับชีวิตยังไงแต่ว่ามันก็อาจจะมีมุมอื่นหรือว่าด้านอื่นๆที่เรารู้สึกว่ามันยังขาดไปแล้วเราไปเห็นในโซเชียลเราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเราเก็บมาเปรียบเทียบอีกแล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่าตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่คนอื่นเขาไปไกลมากแล้วนะถึงแม้ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องขี้ประติ๋วนิดเดียวที่เราไม่ได้นึกถึงเลยในประจำวันก็ตามเพราะงั้นวิธีง่ายที่สุดที่จะเลิกเปรียบเทียบก็คือหยุดเล่นโซเชียลสักพักค่ะเราจะไม่เห็นชีวิตคนอื่นเลยเราจะมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นว่าตอนเนี้ยเราอยากทำอะไรเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราไปเห็นโซเชียลเยอะๆแล้วเห็นสตอรี่เพื่อนว่าเพื่อนเขาไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะหรือว่าเขาเข้ายิมออกกำลังกายเราก็จะเริ่มมีความคิดแล้วว่าหรือฉันจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศบ้างฉันจะต้องไปแบบเข้ายิมเพื่อออกกำลังกายบ้างซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ความต้องการของเราจริงๆก็ได้เพราะฉะนั้นการที่หยุดเล่นโซเชียลแล้วได้อยู่กับตัวเองสักพักมันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราอยากทำอะไรโดยที่มันไม่ใช่การตามคนอื่นแต่ว่าเป็นการตามใจเรา 100% อยากทำอะไรอยากปรับปรุงหรือว่าอยากพัฒนาอะไรนะคะมันก็ดีนะข้อต่อมาค่ะบางครั้งสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ลงก็คือความคิดของตัวเราเองเพราะฉะนั้นการพูดดีๆกับตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญแน่นอนว่าเราไม่มีทางที่จะสมหวังทุกเรื่อง 100% มันจะต้องมีเรื่องที่ผิดหวังผสมปนเปอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของชีวิตแต่ว่าคำพูดของเราที่เราพูดกับตัวเองสำคัญมากซึ่งคำพูดตรงนี้ของเรามันมีผลต่อการแอคชั่นต่อไปในอนาคตมากๆเลยนะสมมตินัดผิดหวังเรื่องอะไรมาแล้วเรามาพูดกับตัวเองต่อว่าอะไรเนี่ยแค่นี้ยังทำไม่ได้เลยแล้วครั้งหน้ามันจะไปทำได้ยังไงเพราะเตรียมตัวไม่ดีแน่เลยคือมันเป็นคำพูดที่ใจร้ายกับตัวเองมากๆนอกจากตำหนิตัวเองแล้วก็ยังจะย้อนไปหาอดีตที่มันผ่านมาแล้วอีกว่าเราทำอะไรไม่ดีไปบ้างเราจะไม่มีความมั่นใจในการแบบไปทำอีกรอบด้วยซ้ำมันก็มีแต่แบบความขมุกขมัวในใจเราพูดเองมันก็เฟลเองแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดกลับกันเราพูดกับตัวเองให้ดีขึ้นเราพูดว่าโอเคครั้งนี้มันไม่ได้ออกมาแบบที่คิดมันผิดหวังนะแต่ไม่เป็นไรครั้งหน้ามันจะต้องทำได้ดีขึ้นเดี๋ยวเราลองไปฝึกเยอะๆเพิ่มมากขึ้นอันเนี้ยก็จะได้พูดดีๆกับตัวเองด้วยแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองในอนาคตด้วยว่าเดี๋ยวมันต้องดีขึ้นเดี๋ยวมันต้องทำได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นระหว่างอันแรกกับอันที่2ความคิดที่2ที่พูดดีๆกับตัวเองมันดูเป็นอะไรที่มันจะสร้างความมั่นใจในการให้เราสามารถแอคชั่นอะไรต่อไปได้เพราะฉะนั้นคำพูดของเรามีผลต่อการแอคชั่นจริงๆก็เลยอยากให้ลองพูดดีๆกับตัวเองนะคะอย่าตำหนิตัวเองเลยแล้วก็อะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วก็เกิดขึ้นไปแล้วการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองการที่เรา treat เขาดีให้เขากินของดีๆเราได้คุยกับเขาดีๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สุขภาพจิตหรือว่าตัวเราเองนี่แหละดีขึ้นต่อมาข้อที่5นะคะที่จะช่วยดูแลให้ใจเราสดใสก็คือการ enjoy กับเรื่องเล็กน้อยในชีวิตบางครั้งเราอาจจะรู้สึกผิดหวังบ่อยเพราะว่าเราไปตั้งความหวังกับความสุขอะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่มากๆอย่างเช่นสอบได้คะแนนดีสอบเข้ามหาลัยได้ซื้อรถคันใหม่ได้ซื้อบ้านหลังใหม่ได้คือมันเป็นก้อนใหญ่มากๆแต่ว่าจริงๆระหว่างทางที่เราใช้ชีวิตเราสามารถแฮปปี้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆประจำวันได้เลยแล้วมันก็เหมือนเป็นการใช้ชีวิตแบบเพิ่มคะแนนวันละนิดไปเรื่อยๆเหมือนที่เราเคยเล่าให้ฟังการรู้จัก enjoy กับเรื่องเล็กๆในชีวิตนั้นได้เรียนรู้เรื่องนี้มาจาก2อย่างก็คือเรื่องที่1น้องหมานั่นเองกับเรื่องที่2ก็คือหนังสือเล่มสู้ดีวะอย่างแรกถ้าเกิดเป็นน้องหมา
แค่พูดน้ำตาก็จะไหลที่บ้านนั้นเนี่ยมีน้องหมาทั้งหมด4ตัวนะคะแล้วก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาอาวุโสที่สุดก็เป็นตามกลไกธรรมชาติว่าถ้าเกิดเขาแก่ขึ้นก็จะมีโรคประจำตัวหรือว่าบางทีอาจจะทำอะไรได้ไม่เหมือนเดิมนะคะแล้วมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่น้องป่วยค่อนข้างหนักกินข้าวไม่ค่อยลงไปเดินไม่ค่อยไหวอะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็นอนสมอยู่กับที่ทั้งวันเราก็แบบทุกข์ใจมากๆเลยจนวันหนึ่งที่รักษาตัวจนเขาค่อยๆดีขึ้นจนกลับมาเป็นน้องหมาที่แข็งแรงมากขึ้นแล้วการที่เขากินข้าวอย่างอร่อยจากที่แบบเคยกินไม่ลงเลยหรือว่าการที่เขาไปเดินเล่นในสวนหลังบ้านจากที่เขาแทบจะลุกไม่ไหวเลยเห็นแค่นั้นเราก็รู้สึกดีใจแล้วอะนัดก็เลยนั่งมองเขากินข้าวนั่งมองเขาเดินเล่นที่สวนหลังบ้านแบบenjoy มากแล้วก็เรื่องที่2ที่เราอ่านแล้วทำให้เกิดการเรียนรู้เรื่องนี้ก็คือหนังสือสู้ดีวะของพี่หมอที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งปอดนะคะพี่หมอบอกว่าจงดีใจแล้วก็มีความสุขกับชีวิตที่แสนธรรมดาชีวิตธรรมดาของเรานะตอนนี้นี่แหละที่มันมีความสุขที่สุดแล้วอย่างพี่หมออยากจะออกกำลังกายมากเลยแต่ว่าเขาออกไม่ได้เพราะว่าออกแล้วมันแบบเจ็บไปทั้งตัวหรือแม้แต่อยากจะกินนู่นกินนี่ก็กินไม่ได้เพราะว่าเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าภาวะการรักษาเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรออะไรให้แบบเกิดเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเราถึงจะสดใสหรือว่าแฮปปี้ได้นะคะจงดีใจแล้วก็เอนจอยกับชีวิตแสนธรรมดาที่คุณมีเนี่ยแหละดีแล้วต่อไปข้อที่6นะคะนิสัยรู้สึกขอบคุณช่วยให้เรามองโลกในทางที่ดีขึ้นได้เร็วทุกครั้งที่เรารู้สึกมีความคิดลบๆนะคะหรือว่ามีความขุ่นข้องหมองใจโกรธตัวเองหรืออะไรก็ตามที่มันแบบไม่ใช่ด้านดีเราจะเอาความรู้สึกขอบคุณเข้ามาเทคโอเวอร์แล้วมันก็จะหายกลิบไปเลยใช้ได้หลายเรื่องเลยนะอย่างเช่นสมมติว่านัดไม่อยากทำงานชิ้นนี้เลยรู้สึกไม่ไหวแล้วไม่อยากทำอีกแล้วแต่งานนี้มันก็ต้องทำเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาความรู้สึกขอบคุณเข้ามาเทคดีแล้วไหมที่มีงานทำเพราะฉะนั้นก็ทำให้เสร็จแล้วอยากไปทำอะไรต่อก็ค่อยว่ากันอย่างเงี้ยค่ะคือความรู้สึกขอบคุณไม่ใช่การมองโลกสวยแต่ว่ามันเป็นการที่ทำให้เราสามารถ move on ต่อจากความคิดลบๆความหงุดหงิดความขุ่นข้องหมองใจได้ไวมากๆแล้วเราก็ใช้ข้อนี้บ่อยมากๆด้วยอย่างฝรั่งใน planner หรือว่าใน diary ของเขานะคะมันจะมีหน้าให้เขียนสิ่งที่คุณขอบคุณ3อย่างที่เจอในวันนี้ตอนแรกนะก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเขาถึงชอบมีหน้า gratitude อะไรแบบนี้เยอะจังเลยแต่ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่ามันช่วยแบบปรับทัศนคติปรับองค์รวมของเราให้มันแบบดีขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามแล้วมันแบบไปในทางที่ลบเราก็จะพูดพ่วงไปหน่อยๆว่าดีแล้วที่เป็นแค่นี้ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรมากดีแล้วที่ตึ๊ดๆๆแล้วก็ move ไปทำอย่างอื่นต่อต่อไปข้อที่7ค่ะถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรเนี่ยอีกตัวช่วยที่ดีมากๆเลยก็คือหนังสือการปลอบใจเนี่ยหรือว่าการแก้ปัญหามันสามารถเกิดได้หลายแบบก็เกิดได้จากทั้งการพูดการฟังหรือว่าการอ่านก็ได้นะคะซึ่งส่วนตัวเนี่ยนัทชอบใช้วิธีการอ่านมากๆเลยที่จะทำให้ใจของเราปลอดโปร่งมากขึ้นแล้วก็สดใสได้แบบถาวรมากขึ้นอย่างเราพูดกันอย่างเงี้ยว่าเลิกคิดมากได้แล้วเลิกขี้กังวลได้แล้วคือมันพูดแป๊บเดียวเองเมื่อกี้มันยังไม่ถึง1วิเลยหรือเปล่าอาจจะ 0.0 เท่าไหร่ก็ไม่รู้มันเป็นคำพูดที่ไวมากแล้วมันก็ฟิวผ่านหูนัดทะลุออกไปเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้นัดก็ยังขี้กังวลและขี้คิดมากอยู่ดีแต่ว่าอย่างการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะคือเราสามารถอยู่กับเขาได้นานมากๆบางทีอยู่ได้2ชั่วโมงหรือว่าหนังสือบางเล่มสามารถทำให้เราอยู่กับเขาได้เป็นวันเพราะฉะนั้นทุกปัญหาหรือว่าเราต้องการคำตอบเรื่องอะไรก็ตามหนังสือจะค่อยๆพาเราทัวร์ไปในความคิดของตัวเองตั้งแต่ต้นเหตุจนถึงปัญหาที่เกิดจนไปถึงคำตอบที่เราจะทำเขาค่อยๆพาเราไปทีละขั้นทีละตอนแบบที่ไม่ได้ให้คำตอบเราตรงๆแต่ก็ให้เราค่อยๆคิดตามหนังสือไปด้วยเพราะฉะนั้นขั้นตอนการประมวลผลระหว่างอ่านหนังสือมันจะทำให้นัดเจอต้นต่อและก็เจอทางออกในเวของเราเองแบบนี้มันจะทำให้นัดสามารถแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้อย่างมีความยั่งยืนมากขึ้นอย่างตอนอ่านหนังสือเล่ม Good Wife Good Life ก็คือเป็นความยั่งยืนทางความคิดมากตอนนี้ก็ยังได้ใช้อยู่นะคะต่อมาข้อสุดท้ายแล้วค่ะที่จะช่วยทำให้ใจของเราสดใสก็คืองานอดิเรกสำคัญนะ
บางครั้งอะจิตใจเราห่อเหี่ยวหรือว่าเบิร์นเอาท์ได้ง่ายมากๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีงานอดิเรกก็ได้นะเพราะว่าบางครั้งอะเราใช้ชีวิตอยู่กับแค่งานหรือบางทีก็อยู่กับแค่บ้านเพื่อทำงานเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีพื้นที่ให้คิดอยู่แค่ไม่กี่เรื่องแบบเนี้ยมันก็เลยจะเริ่มคิดไปเรื่องอื่นคิดไปว่าแบบเรากำลังทำอะไรอยู่ทำไมชีวิตมันน่าเบื่อแบบนี้ทำไมมันมีแต่งานอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นงานอดิเรกมันไม่ใช่สิ่งที่ทำไปแต่มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถหนีจากความจำเจแล้วก็สามารถช่วยเยียวยา mental health หรือว่าจิตใจเราได้มากทีเดียวอย่างนั้นก็จะมีทำงานแล้วก็อยู่กับบ้านแต่ว่ามันก็จะต้องหางานอดิเรกอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่ว่าหัวเรามันจะได้ไม่อยู่กับแค่2เรื่องจำเจแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะไปต่อเลโก้ไปร้อยลูกปัดไปแบบเพ้นอะไรข้างนอกหรือว่าอาจจะแบบไปดูหนังข้างนอกเป็นงานอดิเรกได้หมดเลยบางทีเราก็เคยคิดว่างานอดิเรกมันจะช่วยอะไรบางทีแบบมันกินเวลาทำงานเราหรือเปล่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่จริงเลยงานอดิเรกนี่แหละช่วยทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นงานอดิเรกสำคัญค่ะนี่ก็เลยเป็นทั้งหมด8ข้อช่วยดูแลใจให้สดใสที่เรามีมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะแต่แน่นอนว่าเราก็จะสดใสตลอดขนาดนั้นก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหรือว่าจักรวาลก็จะส่งบททดสอบอะไรหลายๆอย่างมาให้เราเสมอๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาฝึกบริหารใจเพื่อลดแรงปะทะแล้วก็ทำให้เรา move on ต่อได้เรื่อยๆกันนะคะนอกจากออกกำลังกายกับร่างกายแล้วก็อย่าลืมมาออกกำลังกายทางใจด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณที่รับฟังกันค่ะบ๊ายบาย